ก็จะเห็นได้ว่านะคะคราบน้ำมันเครื่องนะคะออกหมดเลยนะคะและที่สำคัญนะคะก็คือสีของผ้าที่เป็นชนิดผ้าสีสดนะคะตัวผ้าจะสีไม่ซีดและสวัสดีค่ะร้านพ่ออมซักอบรีดนะคะวันนี้ทางร้านก็จะมาแนะนำวิธีขจัดคราบน้ำมันเครื่องด้วยเหล้าขาวซึ่งติดกับผ้าสีสดนะคะโดยทางร้านจะใช้วิธีแช่ข้ามคืนนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะให้คุณผู้ชมใช้สำลีหรือว่าทิชชู่นะคะซับคราบน้ำมันที่เป็นก้อนออกก่อนนะคะให้ได้เยอะที่สุดนะคะแต่ห้ามขยี้นะคะเพราะว่าคราบจะกระจายนะคะซับขึ้นอย่างเดียวนะคะเมื่อเราซับคราบออกไปแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำส่วนหรือบริเวณนะคะที่เปื้อนคราบน้ำมันเครื่องนะคะใส่ลงไปในภาชนะแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ติดมือเรานะคะเราก็หาอุปกรณ์ช่วยนะคะหรือคุณผู้ชมจะใส่เป็นถุงมือยางก็ได้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เติมเหล้าขาวลงไปนะคะแช่ลงไปในบริเวณที่เปื้อนน้ำมันเครื่องนะคะเติมลงไปให้ท่วมนะคะถ้ารู้สึกว่ายังไม่ท่วมนะคะให้เติมลงไปอีกนะคะหลังจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมเทผงซักฟอกนะคะทับลงไปที่บริเวณคราบอีกครั้งหนึ่งค่ะอีกชั้นหนึ่งนะคะซึ่งวิธีนี้นะคะทางร้านจะแช่ข้ามคืนไว้นะคะโดยขณะนี้นะคะเป็นเวลา2 ทุ่มนะคะเดี๋ยวเช้าเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะหลังจากที่ผ่านไปแล้ว1 คืนนะคะก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะเหล้าขาวที่เราแช่ไว้นะคะก็จะระเหยออกไปเกือบหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปลองซักกันดูค่ะแล้วเรามาลองซักกับผงซักฟอกนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่านะคะคราบน้ำมันเครื่องก็จะเปื่อยออกอย่างดีเลยนะคะใช้ผงซักฟอกถูไปอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะคราบน้ำมันเครื่องนะคะออกหมดเลยนะคะและที่สำคัญนะคะก็คือสีของผ้าที่เป็นชนิดผ้าสีสดนะคะตัวผ้าจะสีไม่ซีดและคราบน้ำมันเครื่องก็ออกหมดนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้คุณผู้ชมอย่าลืมลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะสวัสดีค่ะ